ย้ายเป็นเสียงซ่าป่ะโอ้ร้อนขนาดนี้เลยเหรอครับปกติไม่ร้อนแบบนี้นะดิสพีเจ๊งหรือเปล่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับตัวเครื่องเสียง Pioneer อีกแล้วครับผมตัวนี้เป็นรุ่น VSX 822นะครับตัวนี้อาการเดิมยอดฮิตครับ Pioneer นะครับผมรุ่นนี้เป็นรองรับ 3D นะครับแล้วก็ตัวนี้เสียบ USB ได้นะครับผมแล้วก็ Network Streaming ได้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเรดิโอได้หมดเลยนะครับแต่ตอนนี้คือไม่ได้คือไม่มีเสียงนะครับผมเปิดเครื่องนะครับตอนนี้คือต่อสัญญาณเสียงต่อลำโพงแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยรีเลย์สั่งทำงานนะครับผมวอลลุ่มคอนโทรลได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบ USB ลองดู USB ช่องนี้นะครับผมดูซิว่ามันจะตอบสนองหรือเปล่าเหมือนคุยกันนะครับผมเนี่ย audio file ขึ้นแล้วเหมือนเครื่องไม่ตอบสนองตัวนี้ด้วยนะครับผมคืออันนี้เป็นโปรแกรมเดโมของเขานะครับ Music File เนี่ยดูสิตัวเครื่องไม่เลยครับ USB ไม่เวิร์คครับผมไม่ทำงานเลยนะครับอีกวิธีในการคอนเฟิร์มนะผมลองนี่นะครับเอาโทรศัพท์ต่อเข้ากับช่อง CD นะเนี่ยช่องเนี้ยเร่งไปสุดมันก็ยังไม่มีเสียงครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนปกติ Direct อย่างน้อยก็ต้องออกนะครับไม่ออกสักเสียงเลยนะฮะเอาสิครับผมตอนนี้คือมีแค่เสียงซ่าเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะเสียงที่ลำโพงก็จะออกแค่ประมาณนี้ครับผมจะเร่งเยอะเร่งเบาก็เหมือนเดิมครับผมเอาลื้อครับลื้อตอนนี้ผมลื้อเข้ามาแล้วนะครับผมสังเกตว่าจะโดนซ่อมมาแล้วนะครับมี C 2 ตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนนะปกติจะเป็น C แบบ SMD นะครับ C กระป๋องแบบตัวนี้นะครับผมเช็คดูความร้อนครับปกติอันนี้ร้อนครับผมร้อนผิดปกติเลยตัวนี้ร้อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้43นะครับปกติเขาวิ่งอยู่36เนี่ยขึ้นไป55แล้วร้อนจีเลยครับผมอันนี้เป็นชิป DSP นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เป็นชิป DSP นี่ครับไฟช่วยด้วยโอ้ร้อนขนาดนี้เลยเหรอครับปกติไม่ร้อนแบบนี้นะดิสพีเจ๊งหรือเปล่าเป็นไปได้ครับผมแต่ปกติผมไม่เคยเห็นมันช็อตนะไม่รู้เครื่องนี้ไปทำอะไรมานะครับผมช็อตยากมากดิสพีร้อนจีเลยสำหรับเครื่องPioneerผมยังไม่เคยเห็นมันช็อตแบบนี้นะอันนี้ร้อนเอาโอเคเดี๋ยวแก้ตัวบอร์ดนี่แหละครับผมตัวปัญหาเพราะว่าบอร์ดเนี้ยควบคุมทั้งระบบภาพแล้วก็ระบบเสียงก็จะมาที่ตัวคอนเนคเตอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็โยงสายมานี่เข้าตัวแอมพลิฟายนะครับผมตัวขยายเสียงของเรานะครับมีหม้อแปลงหลัก
ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเครื่องปกติแล้วก็ DSP ตัวนี้น่าจะควบคุมพวก USB ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาแก้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันส่วนที่เหลือนะครับชิรินะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะเพิ่งแกะออกมาเฉยดูคราบตรงนี้นะครับผมว่ามันก็มีส่วนที่ทำให้มันเสียหายนะครับผมน่าจะโดนความชื้นหรือเปล่าหรือว่ามันก็บอกไม่ถูกนะอุปกรณ์อิเล็กนะครับผมปีเข้าปีออกเดาใจยากมากนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยเหมือนมันสกปรกนะซีก็ไม่ตรงนะเดี๋ยวต้องมาจัดการนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ดูก่อนนะครับผมเราค่อยมาเช็คกันว่ามันมีจุดไหนที่ไฟเกินไหมหรือว่าผิดปกติไหมนะครับผมระบบไฟนะครับค่อยมาเปลี่ยนชิปตัวนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นคือถอดออกก่อนนะฮะเพราะมันร้อนมันคงไม่รอดแล้วครับผมถ้ามันร้อนอย่างนี้ถอดออกมาแล้วครับผมทุกคนก็เห็นว่ามีความยุ่งยากมากนะครับผมในกรณีที่เราเครื่องมือไม่พร้อมหรือไม่ก็ขาดผู้ช่วยนะครับผมปกติผมจะมีผู้ช่วยคือชิป DSP พวกนี้มันจะมีแพดกลางนะผมเพื่อระบายความร้อนนะครับส่วนมากปัญหาก็คือตรงนี้มันระบายความร้อนได้เร็วนะครับทำให้เวลาเราเป่าด้านข้างเนี่ยพวกนี้ละลายแล้วแต่ว่าตรงกลางไม่ละลายนะเลยเป็นสาเหตุที่ผมเนี่ยนะครับเอาคัตเตอร์มาขูดเพื่อเห็นลายทองแดงนะแล้วหัวแรงจี้นะฮะอันนี้ก็เป็นทริคนะครับผมในการถอดชิปพวกนี้นะโดยที่เราไม่ต้องซื้อเครื่อง preheat นะฮะแต่ว่าต้องมีผู้ช่วยนะครับผมเมื่อกี้ไม่มีผู้ช่วยหนักเลยนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่เช็คไฟนะครับผมว่ามันมาปกติไหมเดี๋ยวว่ามีไฟเกินทำให้ตัวชิป DSP มันพังเดี๋ยวประกอบเข้าเครื่องนะครับบอร์ดเข้าเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ผมจะวัดตรงกับพวก C พวกนี้นะครับเพราะว่ามันมีไฟจ่ายมาตรงนี้ 3.2 นะครับอันนี้ไฟ 1.2 นะครับก็เหมือนปกติดีนะครับผม 3.2 นี่นะครับนี่ต้นตัวจ่ายมันจะมาจากตัวชิป IC พวกนี้นะครับผมตัวที่จ่ายไฟออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยไฟ 1.28 ตัวนี้ไฟ 3.2 แล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็ 3.2 เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ปีกย่อยพวกนี้อันนี้ไฟ 5 โวลต์นี่5 โวลต์นะไปเรียงตัวแดกอันนี้ตัวแดกอันนี้ไฟ 1.8 นะครับปกตินะครับแสดงว่าชุดไฟปกติแสดงว่ามันอาจจะมีปัญหาเองหรือว่าเกิดจากความชื้นก็ได้นะครับผมเป็นไปได้หมดนะครับมันพูดยากจริงในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมโอเคงั้นผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับเพราะว่าชิปเราได้มาใหม่แล้วเนี่ยนะครับใหม่ๆเลยนะครับยังอยู่ในแพ็กเกจอยู่เลยนี่นะครับไก่ตัวเดิมไหมกริปโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะ
แวบนะครับเปลี่ยนชิปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่เปลี่ยนใหม่ละเรียงขาสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองกันแล้วว่ามันจะมีเสียงหรือยังนะครับผมเพราะว่าดิสเพย์เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับน่าจะเป็นที่ปัญหาที่ตัวนี้แหละที่ทำให้ไม่มีเสียงนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูครับผมพร้อมแล้วเปิดเครื่องดูดีกว่าครับผมนี่นะครับอันนี้ผมต่อช่องซีดีนะใช้โทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเบื้องต้นเราต้องเทสกับอนาล็อกดูก่อนเร่งเสียงครับตัวนี้อยู่ที่โหมด Direct นะครับผมอุ้ยทำไมเสียงเบาจังเลยเสียงเบามากแทบไม่ได้ยินเลยครับผมเดี๋ยวไมค์ไปใกล้ดูได้ยินไหมครับเสียงเบามากมันมีความผิดปกติแน่นอนถ้าแบบนี้เดี๋ยวย้ายช่องลองดูเพราะตอนนี้ผมต่อที่ช่องฟรอนต์ตรงนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวถ้าย้ายย้ายเป็นเสียงซ่าป่ะแต่เหมือนมีเสียงคนร้องอยู่นะครับผมแต่ว่ามีเสียงซ่ากวนแต่ถ้าช่องเดิมเสียงจะเบามากเนี่ยผมว่ามีอะไรมีปัญหาแล้วล่ะเดี๋ยวผมขอเช็คระบบโปรแกรมภายในเครื่องก่อนนะครับผมเนี่ยตัวเมนนะครับมีปกติซับเวอร์ชันเนี่ยไม่มี ECE ไม่มีแต่ DSP มีแล้วครับผมก่อนหน้าผมไม่ได้เช็คให้ดูเฉยก่อนหน้า DSP ตอนนั้นก่อนที่ยังไม่เปลี่ยนตัวชิปนะครับจะไม่ขึ้นเลยนะครับผมไอตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ USB เวอร์ชันเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับที่มันเล่นไม่ได้ผมว่ามันต้องมีข้างล่างนะผมบอร์ดล่างนะครับที่ทำให้มันไม่มีเสียงเดี๋ยวต้องแก้ไขอีกทีนะครับผมไม่จบง่ายแน่เครื่องนี้ตอนนี้ผมจะแหลกเครื่องมาแล้วทุกคนคือแบบว่าตอนนี้เราแกะมาเยอะมากนะครับผมเยอะกว่าเมื่อก่อนเลยก่อนหน้าเลยครับผมก็คือแยกบอร์ดนี้ออกมาเลยซึ่งเราต้องการหาตัวเสียนั่นเองนะไม่รู้ว่าอยู่บอร์ดไหนแต่ว่าที่สงสัยนะครับก็คือตัวบอร์ดนี้เพราะว่าตัวนี้จะไปหาชุดขยายแล้วก็สัญญาณก็จะมาเข้าตัวบอร์ดนี้นะครับผมชิปตัวนี้เป็นชิปเลือกสัญญาณเข้าแล้วก็เป็นโวลูมอิเล็กทรอนิกส์นะก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขอไล่เช็คให้ละเอียดดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับพอดูแล้วก็หนึ่งแล้วตัวเนี้ยน่าสงสัยที่สุดอันนี้ก็เป็นบอร์ดคอนโทรลเลอร์นะอันนี้เป็นชิป MCU นะครับผมถ้าพังก็คือเจ๊งโบ๊ะนะครับเปิดคอนโทรลอะไรไม่ติดเลยพวกนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวโอเคน่าจะมีแค่นี้นะครับผมนี่นะครับทุกคนผมได้ประกอบบอร์ดเข้ากับเครื่องอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูครับผมว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับผมก็มาเจอในส่วนของชุดขยายนะที่มีปัญหาอันนี้ก็ถอดลื้อมาเช็คแล้วนะครับก็เจอว่าตัวขยายช่องคู่หน้าขวานะครับผมมีปัญหานะครับผมเจอว่าทรานซิสเตอร์มันรั่วนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาเทสตัวนี้ก่อนเหมือนที่เราเช็คทุกครั้งนะครับผมของ Pioneer นะครับนี่นะครับเมนเวอร์ชันนะครับผมเจอแล้วนะครับผมซับเวอร์ชันก็มาแล้วนะครับก่อนหน้าคือไม่มีนะครับผม ECE นะครับมาแล้ว DSP มาเรียบร้อยนะฮะ USB เวอร์ชันก็มาเรียบร้อยครับผมแสดงว่าใช้งานได้หมดแล้วนะครับนี่เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับผมโอเคเช็คเสร็จแล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่ครับผมไอตัวที่เวอร์ชันที่มันกลับมานะครับผมกลับไปเช็คตัวเมนบอร์ดเนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยเจอว่ามันมี
บางจุดที่มันมีปัญหานะครับผมนี่นะครับที่ผมก็เจอว่าตรงลายปิ้นตรงเนี้ยมันมีปัญหานะครับผมก็เลยต้องโยงสายนะครับผมคือโดนความชื้นกัดกินนั่นเองนะครับข้างตัวสับเวอร์ชันตรงนี้นะครับผมอันคือคอนโทรลเลอร์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมที่ไว้คอนโทรลควบคุมในระบบของเครื่องนะครับผมแต่ตัวนี้จะมาจัดการในส่วนของระบบ HDMI นะครับ USB พวกนี้นะครับผมจะเข้ามาตัวนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเทสกันดีกว่าครับเทสระบบเดี๋ยวผมเทสที่ระบบ CD นะครับผมจะต่อกับโทรศัพท์นี่แหละเหมือนเดิมนะครับให้มาฟังกันดูว่ามันจะมีเสียงซ่าเหมือนเดิมไหมแล้วก็เสียงจะแรงปกติไหมนะครับปึ๊บชึบเสียงเริ่มโอเคแล้วโหมดเสียงนะครับใช้ได้แล้วหลายๆโหมดใช้ได้หมดแล้วครับผมแก้ไขได้แล้วครับผมตัว Pioneer นะครับผม VSX 822นะครับผมตัวนี้แก้ไขยากเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงด้านหลังนะครับหลีเสียงลงครับผมเสียงซ่ามีไหมไม่มีแล้วครับเดี๋ยวย้าย Channel เนี่ยฮะเดิมทีที่มันช่องนี้มันเสียงซ่านะครับก็ย้ายเป็นช่อง L ดูบ้างนะครับผมเมื่อกี้ช่อง R ช่องซ้ายนะฮะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราแก้ไขชุดขยายไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ฟังเสียงกันได้เลยครับเสียงดีเหมือนเดิมครับผมโอเคครับสำหรับ Pioneer ตัวนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าแก้ไปทั้งตัวบอร์ด HDMI เนี่ยนะครับตัวเมนบอร์ดนะครับผมตัวขยายนะครับหลายจุดมากเลยแล้วก็ปุ่มพวกนี้ก็แก้ไขเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมคือกดติดมือแน่นอนนะครับผมเนี่ยนะฮะไม่รวนนะครับผมมันมาเปลี่ยนเป็นโหมด CD โหมด HDMI โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับจะมีอะไรดีๆเด็ดๆนั้นอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ